อยหลังมาถอยหลังหน่อยดับเครื่องสตาร์ทใหม่ดับเครื่องสตาร์ทใหม่เครื่องยนต์ Honda สตาร์ทติดง่ายจังหวะ OSV ดับเครื่องอีกทีสตาร์ทเปิดมาปุ่มสีแดงนี่ใช่ไหมเดินหน้าถอยหลังไป